ใบสะระแหน่ค่ะใบใหญ่มากใบใหญ่มากๆนะมันอ่อนนะคะมันอ่อนไม่แก่แล้วใบใหญ่ก็ปล่อยให้มันขึ้นเรื่อยๆกับปลูกสะระแหน่แล้วมันเดี๋ยวมันขึ้นให้ตลอดเลยนะคะได้กินตลอดหน้าหนาวมันก็ขึ้นแต่หน้าหนาวมันจะไม่งามอย่างนี้หน้าหนาวมันจะยอดเล็กๆลำต้นใหญ่ปกติมันก็เล็กๆนะคะประมาณนี้พันเดียวกันนะคะเนี่ยปกเดียวกันค่ะอะไรนะเง่าเดียวกันเนี่ยแต่นี่มันงามมันก็ใบใหญ่บังมือได้เลยต้องตัดทิ้งบ่อยๆนะมันต้องกินไม่ทันแล้วมันก็กินพื้นที่ด้วยต้นมะเขือเทศล้มใหญ่มาก